như mình cây phải cây thế màคือก้อนกับกุ้งแต่จัดตัวก้อนกับไปยังกับเล่นอย่างเช่นกับไม้แบบไปสักนี่แหละนะยกไปรักอยู่ดิจ้าหัวจังตาดีดีดีไปไปจัง
វិញនឹងស្អីតស្អីហង